충격적이지. 그런 얘기 처음 들어봤으니까. 근데 제 친구 중에 나는 그때부터 먼저 얘기합니다. 먼저 빨라고. ทุกคนคือนึงเคยบอกว่าแบบนึงส่งเรื่องไปที่มหาลัยให้เขาหาหอพักให้ใช่ไหมเหมือนอยากให้มหาลัยแบบแอสซิสเรื่องหอพักอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมหาลัยส่งเมลกลับมาบอกว่าต้องรอใกล้ๆแบบวันที่คอร์สเราจะเริ่มก่อนเขาถึงจะแบบหาหอพักให้เราได้เหมือนแบบใกล้ๆมีนาเลยอะไรเงี้ยเขาถึงจะเริ่มหาให้เราซึ่งนึงก็รู้สึกแพนิคนิดนึงเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ chance สูงมากที่มหาลัยจะไม่สามารถหาหอพักให้เราได้ทุกคนนึงก็เลยแบบคิดว่างั้นเราไม่รอมหาลัยแล้วเราไม่พึ่งมหาลัยเราเริ่มหาของเราเองแล้วก็จองเอาเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่านึงรู้สึกแบบว่ามันไม่โอเคแล้วอ่ะคือเราต้องเริ่มหาของเราเองแล้วคือนึงจะไม่รอแล้วทุกคนหนูไปซื้อเนื้อหมูมาแล้วก็นี่แซลมอนของเก่าอันนี้เป็นเนื้อหมูที่ไปซื้อมาแล้วก็มีสตรอเบอรี่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่จากเนเธอร์แลนด์ปะหรือสเปนไม่แน่ใจสตรอเบอรี่แล้วก็มีซื้ออัลมอนด์มิลค์มาแล้วก็มีนี่น้ำ2 ขวดอันนี้กลิ่นแอปเปิ้ลกับลูกแพรค่ะแล้วก็อันนี้กินแมงโก้กับแพรอนมีอะไรอีกบ้างแล้วก็ไปซื้อผักมาไปซื้อผักสลัดมานึกชอบกินผักแก้วมากก็เลยไปซื้อผักสลัดที่มันเป็นมิกซ์มาทุกคนแล้วก็มีบรอกโคลี2 หัวแล้วก็อะโวคาโดอีก2 หัวจะมาทำกินนึงซื้ออันนี้มาด้วยทุกคนมันคือแบบ baby back ribs เป็นคล้ายๆซี่โครงหมูก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็หน้าที่ของเราก็คือเอาไปเข้าเตาอบนะคะแล้วก็มันก็จะมีซอสเป็นน่าจะเป็นบาร์บีคิวซอสปะมาให้ก็เดี๋ยวไปใส่เข้าไปในเตาอบก่อนข้างนอกยังมืดอยู่เลยอะทุกคนดูดิคือตอนนี้6 โมงกว่า7 โมงแล้วก็คือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะแต่ว่านึงตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำมื้อเช้ากินกันวันนี้นึงก็คิดว่าจะกินสลัดกับสเต็กนะคะก็เดี๋ยวขอไปทำก่อนเนาะไปแหละทุกคนอันนี้ก็เป็นเนยที่เราใช้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำปกติแล้วเรามีเจียวน้ำมัน
เป็นน้ำมันหมูไว้เพราะว่าหนึ่งไม่ชอบใช้น้ำมันพืชหนึ่งชอบใช้น้ำมันหมูมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคือหนึ่งไม่อยากทำสเต็กด้วยน้ำมันอันนั้นนึกออกว่าหนึ่งอยากใช้เนยมากกว่าก็เดี๋ยวจะใช้เนยทำนะคะใส่ไม่ต้องเยอะเพราะว่าหนึ่งไม่อยากให้มันติดกระทะเฉยๆทุกคนคือไม่ได้จะเอารสชาติหรืออะไรใส่แค่นี้พอระหว่างที่เรารอหมูนะคะหนึ่งก็คล้ายๆกับแบบทิ้งมันไว้ในกระทะนั่นแหละแล้วก็เปิดไฟอ่อนเพราะว่าหนึ่งกลัวข้างในมันไม่สุกเนาะก็จะมาเตรียมผักนะคะเป็นผักสลัดกับอะโวคาโดแล้วก็เดี๋ยวมีสตรอเบอรี่อีกเพราะว่าซื้อสตรอเบอรี่มาเมื่อวานเนาะก็เดี๋ยวจะไปทำแหละไปแหละคืออะโวคาโดดีมากจริงๆคือตอนที่เราไปซื้อเราคิดว่าเราจะซื้อแค่ลูกเดียวเพราะจะกินวันเดียวใช่ปะแต่ว่าแบบมันเซลล์อยู่2 ลูกพอดีเราก็เลยซื้อมา2 ลูกแต่ก็คือกลัวว่าอีกลูกหนึ่งจะไม่ได้กินสุดท้ายก็คือเรากิน2 วันหมดทุกคนมาลองดูสเต็กดีกว่าโฟกัสไหมกลัวจะไม่สุกเหมือนกันนะเนี่ยสุกแหละนี่เป็นสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาเมื่อวานทุกคนคือมันมีเยอะกว่านี้แต่เมื่อวานแอบชิมไปแล้วลูกหนึ่งคือไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะลูกนะหรือเปล่าแต่นึงว่ามันไม่ได้แบบหวานมากคือรสชาติแบบมันจางๆทุกคนคือมันไม่ได้เข้มข้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเปรี้ยวอะไรเงี้ยลูกนี้ใช้ได้ลูกนี้เข้มข้นแสดงว่ามันเป็นเฉพาะลูกทุกคนคือสตรอเบอรี่อันนี้มันไม่ได้มาจากสวีเดนประเทศสวีเดนผลิตสตรอเบอรี่เองได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ช่วงซีซั่นเนี้ยนึงก็เลยไปซื้อของเนเธอร์แลนด์หรือของสเปนไม่แน่ใจอันเนี้ยมาจากสักประเทศ1-2 ประเทศนี่แหละนึงไม่แน่ใจก็คือตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หวานทุกคนแต่ว่ากินไปกินมามันก็หวานแฮะค่ะทุกคนคือเมื่อวานนึงไม่ได้วอล์กเลยเพราะว่านึงไปขอวีซ่ามาก็แบบตื่นตั้งแต่แบบ6 โมงคือนึงรู้สึกตัวตั้งแต่ตี 4ทุกคนเพราะว่าแบบอะไรก็ไม่รู้คือแบบปวดหลังมั้งก็เลยตื่นขึ้นมาตอนตี 4คือรู้สึกตั้งแต่ตี 4แล้วก็แบบลุกขึ้นมาจริงๆคือ6 โมงเช้าคือดีว่าแบบเมื่อคืนเตรียมเอกสารไปแล้วคือเหมือนแบบเอาเอกสารที่จะต้องแบบซับมิดแบบต้องเอาไปคือใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วคือแบบเหมือนเป็นแพนิคนิดนึงว่าแบบกลัวมันจะไม่ครบกลัวจะลืมนู่นลืมนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบพอไปถึงสถานที่นึงดันหาตึกไม่เจอไว้ตอนแรกคือนึงเดินวนอยู่แบบประมาณ5 นาทีมั้งพอหาตึกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเข้าไปถึงก็ไม่รู้อีกว่าตึกอยู่ชั้นไหนเพราะว่าบนเหมือนคล้ายๆเวลาเราเข้าไปในตึกมันจะมีบอกใช่ป่ะว่าแต่ละชั้นมันมีอะไรบ้างแบบอะไรเงี้ยคือบริษัทที่นึงไปทำมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเซอร์วิสที่สถานทูตเขาจ้างมาเพื่อทำวีซ่าโดยตรงมันเรียกว่า TLS Service ค่ะคือนึงก็พยายามหา TLS Service ไว้แบบตรงบอร์ดอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่มีนึงก็แบบ oh my god คือรู้แล้วว่าเข้ามาถูกตึกแล้วแต่ว่าหาแบบชั้นไม่เจอนึงก็แบบไม่เป็นไรเรายังมีเวลาไม่เป็นไรอย่างเงี้ยคือพยายามจะบอกตัวเองเรายังมีเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าสำหรับแบบมีติ้งนึงมัน9 โมงครึ่งเขาบอกว่าให้มาก่อน15 นาทีก็คือนึงต้องไปถึง9 โมง 15แต่เวลานั้นที่อยู่ในตึกแล้วคือ8 โมง 50ทุกคนคือนึงยังเหลือเวลาอีกแบบนานมากใช่ป่ะหลายๆคนก็อาจจะแบบจะตื่นเต้นทำไมอะไรเงี้ยแต่คือนึงเป็นคนที่แบบมันต้องเผื่อเวลาก่อนไม่งั้นจะรู้สึกแบบผิดจะรู้สึกแบบแพนิคนิดนึงเป็นคนที่แบบถ้าเวลา
ลาแบบไปสถานที่ที่ไม่เคยไปหรืออะไรเงี้ยเนยจะไปล่วงหน้าก่อนเลยแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบให้ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะถึงเวลานัดเพราะว่าเนยไม่ชอบสายไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยพยายามไปให้ถึงเวลาก่อนเวลานัดอะไรเงี้ยพอไปถึงหาชั้นเจออะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไปถึงติดต่อเจ้าหน้าที่แบบตรงรีเซพชันถามว่าแบบมาทำวีซ่านะแบบมีบุ๊กิ้งแอปพอยเมนต์เวลาต้องเดินไปตรงไหนเขาก็บอกว่าให้เดินตามทางไปถึงห้องเบอร์10เนยก็ไปนั่งรออะไรเงี้ยก็เห็นคนมารอเต็มเลยแบบเป็นกลุ่มคนแบบรอเยอะมากคือมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เหมือนเขาแบบซับมิทวีซ่ากันเป็นกลุ่มเหมือนไปทั้งแฟมิลี่หรืออะไรสักอย่างนึงมันเลยดูแบบเยอะไปหมดเลยคือครอบครัวนึงมากัน 4-5 คนอะไรเงี้ยนึงก็ตกใจเพราะว่าห้องมันก็นิดเดียวเนาะแต่คือคนเยอะมากนึงก็เลยแบบเรามาสายหรอหรือว่าทั้งหมดนี่คือแอปพอยเมนต์ 9:30 นเหมือนกันหมดคนเยอะขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยนึงก็ตกใจนิดนึงใช่ปะแต่ก็คือนั่งรอจนถึงแบบ 10:30 นทุกคนกว่าจะได้ทำจริงๆทั้งที่แอปพอยเมนต์นึงแบบ 9:30 นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดีเลย์เพราะว่ามันมีกลุ่มก่อนหน้านึงที่เขาซับมิทเป็นแฟมิลี่แล้วคนมันเยอะเอกสารมันก็เยอะใช่ไหมพอเหมือนแบบนึงนั่งรอจนถึงแบบ 10 โมงมั้งหรืออะไรสักอย่างนึงเขาถึงมาเรียกไปทั้งที่แอปพอยเมนต์เรา 9:30 นคือนึงแบบพอ 9:30 นนึงก็เริ่มแพนิคเลยไงทุกคนแบบทำไมเขาไม่มาเรียกสักทีวะทำไมเขาไม่มาเรียกสักทีวะอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเขาเหมือนเรียกเป็นกลุ่มทุกคนสมมุติแบบว่าใครที่บุ๊กแอปพอยเมนต์ 9:30 นบ้างยื่นเอกสารได้แล้วนะคือมันไม่ใช่มีแค่นึงคนเดียวที่ 9:30 นตอนแรกนึงเข้าใจว่าถ้านึงบุ๊ก 9:30 นคนต่อไป 9:40 นก็คือคิวต่อจากนึงแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะเหมือนถ้าใครบุ๊ก 9:30 นต้นไปถึง 10 โมงก็คือเป็นทางกลุ่มเหมือนแบบซับมิทเอกสารจะเป็นกลุ่มหรือเป็นเดี่ยวเขาก็จะทำกลุ่มนี้ก่อนแล้วค่อยไปหลัง 10 โมงก็ค่อยทำอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ยคือตอนแรกนึงเข้าใจว่าเราเดี่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เขาก็เอาเอกสารนึงไปแล้วก็มีเอาเอกสารมาคืนด้วยเพราะเขาบอกว่าส่วนนี้ยูซับมิทแล้วใช่ไหมยูไม่ต้องเอามาแล้วอะไรเงี้ยคือนึงก็ปริ้นไปเผื่อด้วยเผื่อแบบอันไหนที่นึงแบบไม่ได้อัปโหลดออนไลน์แล้วเขาต้องใช้ที่มันเป็นเปเปอร์อะไรเงี้ยนึงก็เอาไปด้วยอะไรเงี้ยคือเสร็จแล้วเขาก็แบบถ่ายรูปก็ทำฟิงเกอร์พิ้นคือฟิงเกอร์พิ้นเขาให้ทำแบบนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็กดลงไปบนเครื่องคือนึงพยายามกดทุกคนแต่ว่าแรงนิ้วก้อยมันไม่มีตอนแบบพยายามจะทำฟิงเกอร์พิ้นก็คือแบบทำอย่างเงี้ยลงไปบนเครื่องแล้วเขาก็บอกว่ายูต้องเพรสแบบ harder อะไรเงี้ยนึงก็แบบเพรสแล้วมันไม่มีแรงเขาก็เลยบอกยูใช้อีกมือนึงช่วยกดได้นะนึงก็เลยจิ้มลงไปอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่านิ้วก้อยมันไม่มีแรงก็เลยแบบทำอย่างเงี้ย2 ข้างแล้วก็แบบมีทำแบบอย่างงี้ด้วยป่ะอย่างงี้อะไรเงี้ยคือมันหลายนิ้วมากแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ต้องแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นแบบพูดสอนหน้ากล้องเขาคงเช็คเสียงเช็คอะไรด้วยมั้งคือเก็บเป็นหลักฐานอะไรเงี้ยเราก็แบบถ่ายรูปคือตอนถ่ายรูปตลกมากคือนึงเคยทำวีซ่าที่สวีเดนใช่ป่ะแล้วก็คือแบบปล่อยผมอย่างเงี้ยเหมือนข้างเนี้ยแล้วมันดูแบบกระเซิงมากทุกคนก็เลยคิดว่าถ้าเราไปถ่ายรูปแบบว่าทำของอังกฤษอะไรเงี้ยเราจะแบบรูปแบบเราจะทำอย่างนี้ทำผมดีๆนิดนึงให้แบบเห็นหน้าเห็นตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็เลยแบบทัดผมไปอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปทุกคนก็คือแบบมันก็แบบโอเคแล้วก็เสร็จไปแบบราบรื่นทุกคนแต่ว่าเขาเอาพาสปอร์ตนึงไปอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเขาจะมีเอกสารมาให้เซ็นว่าคุณจะได้รับพาสปอร์ตคืนหลังจากที่คุณได้แบบวีซ่าโปรเซสมันเสร็จอะไรเงี้ยคือตอนนี้นึงได้แบบคล้ายๆกับเอกสารมาว่าเราจะได้รับพาสปอร์ตคืนนะแล้วก็ต้องเซ็นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือพาสปอร์ตอยู่ที่ศูนย์ตรงนู้นใช้ประกอบพิจารณาการขอวีซ่ามั้งตอนนี้ก็คือไม่มีพาสปอร์ตอยู่กับตัวเองจ้ะก็เนี่ยแหละทุกคนมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละคือแต่ว่าประเด็นนึงจะกลับไทยวันที่แบบช่วงประมาณวาเลนไทน์อะไรเงี้ยตอนกุมภาแต่นึงไม่แน่ใจว่านึงจะได้พาสปอร์ตคืนก่อนทันไหมอันนี้คือนึงลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยจนตะเกียที่พูดอยู่แล้วก็นึกขึ้นมาได้เลยเราถ้าสมมติเวลาการทำงานของสถานทูตอย่างเงี้ยเขาใช้เวลามากกว่า15 วันในการตัดสินใจว่าจะให้วีซ่าอยู่หรือเปล่าแล้วพาสปอร์ตล่ะคือต้องกลับเมืองไทยไงแต่ว่าแบบแล้วพาสปอร์ตล่ะถ้าเกิดยูยังคือยังไงคือตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับป๊ามาว่าจะเอายังไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันใช้เวลาในการตัดสินใจที่จะให้วีซ่าเนี่ยนานแค่ไหนเดือนนึง15 วันหรือ7 วันหรือ14 วันหรืออะไรเงี้ยคือนั้นก็ยังไม่สามารถบอกแบบ exact ได้อะไรเงี้ยก็คือต้องรอผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็คือตอนนี้ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมแล้วแหละว่าแบบเราจะได้วีซ่าหรือเปล่าก็คือต้องรอผลอย่างเดียวแล้วเพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาเนาะก็แต่ตอนเข้าไปในห้องเรามือเย็นมากเราตื่นเต้นนิดนึงทุกคนแล้วเราก็แพนิคมากด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงก็นั่นแหละไปทำเองแกงเขียวหวานไหมไม่กินไม่ทำไม่ให้เกณฑ์ให้ทำ